มาพี่น้องกินข้าวกันวันนี้แกงปูกับนี่เติบเลยไอ้ยาลังกาเดี๋ยวรอกามก่อนโดยนี่ไอ้นูเพ่ใครข้อก่อนกินยากระทิดพี่น้องเอ้ยใช่ถูกกระทิดลำได้ทิดแต่ว่าร้อยกับแกงปูกับนี่กับใช่นี่กับเนื้อปูกับนี่เนื้อเน้นนี่น้ำแกงกับมันต้องกินแบบนี้กับมันหม้อรู้กับเนื้อปูกับว่านกับนี่กับสตอชุดเบื่อกินข้าวมาเพียง